แล้วก็จะมีอยู่ในช่วงที่กำลังจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเยอะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีฮะในประเทศแถบนี้ถ้าเราจะไปแล้วเขาจะค่อนข้างชอบของไทยอย่างที่เราได้ยินกันมาว่าเขาชอบของไทยมากเขาค่อนข้างเครซี่กับของไทยมากแต่ในตรงนั้นเนี่ยถ้าของเราไม่มีคุณภาพไม่มีมาตรฐานเนี่ยเขาก็ไม่โอเคเหมือนกันเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่เลือกเนาะประเทศแถวนี้ก็เมืองหลวงนี่คือฮานอยแต่ที่ผมจะบอกคือถ้าจะไปทำธุรกิจเนี่ยต้องไปที่โฮจิมินห์เพราะว่าฮานอยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวซะมากกว่าถ้าจะไปทำธุรกิจต้องไปที่โฮจิมินห์ครับ GDP เขาอยู่ที่193,000 ล้าน US ดอลลาร์นะฮะก็ถือว่าประมาณ60% ของ GDP ของประเทศไทยนะฮะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ GDP ของเราลดลงนะฮะไม่ได้เพิ่มขึ้นลดลงเรื่อยๆเลยในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเขาเติบโตกันปีละ 7% 6% แต่เราลดลงปีละ 5% 6% ซึ่งถ้าเรายังล้าหลังอย่างนี้อยู่เรายังอยู่กับที่อยู่เรายังชะล่าใจกันอยู่เนี่ยก็คงจะโดนเขาตามทันในไม่ช้านี้แหละครับเพราะว่าประเทศเขาค่อนข้างโตเร็วมากๆแล้วเขามีเนี่ยที่เวียดนามเนี่ยมีอัตราภาษีที่ค่อนข้างได้เปรียบประเทศเรามากๆซึ่งก็คือที่เป็นเหตุผลที่ให้บริษัทใหญ่ๆเนี่ยไปลงทุนในประเทศเขาซึ่งคือเรียกว่า GST หรือถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นอัตราภาษีที่เวลาของที่ผลิตในประเทศเวียดนามเนี่ยที่ผลิตหรือว่าทำอะไรอยู่ในเวียดนามเนี่ยถ้าไปขายในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือประเทศยุโรปที่อยู่ในเครือ EU เนี่ยก็ภาษี 0% ฮะเท่ากับว่าเขาจะภาษีที่ส่งไปแถบนู้นเนี่ยจะประมาณเกือบ 30% เท่ากับว่าถ้าเราส่งไปของเราแพงกว่าเขาและ 30% แน่นอนชัวร์เลยเพราะว่าเรื่องของภาษีก็เลยเป็นสิ่งที่น่าสนใจในประเทศเวียดนามตอนนี้เขาค่อนข้างส่งเสริมการลงทุนในประเทศเขามากๆต่างชาติสามารถไปถือครองสิทธิ์ทำธุรกิจในประเทศเขาเนี่ยได้ 100% เลยไม่จำเป็นต้องมีนอมินีแต่ในเรื่องของเอกสารกฎหมายต่างๆเนี่ยยังเป็นภาษาเขาอยู่ซึ่งเราก็อาจจะต้องมีล่ามมีทนายที่เป็นทางนู้นแต่ว่ามีธุรกิจหนึ่งที่เขาจะไม่สามารถให้คนต่างชาติเข้าไปถือครองได้เลยก็คือธุรกิจการกระจายสินค้าอย่างเช่นเหมือนสหพัฒน์ของเรานะฮะต่างชาติจะถือครองไม่ได้ครับภาษาที่ใช้หลักๆก็จะเป็นเวียดนามนะฮะแต่หลักๆแล้วถ้าเราไปออกบูธหรืออะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่าคนเวียดนามใช้ภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดีแต่คนที่ใช้ไม่ได้เลยเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันผมก็มีจ้างล่ามบ้างแต่ว่าถ้าเราจะดีลธุรกิจจริงๆแล้วอ่ะส่วนมากเฮดแถวเนี้ยแถบเนี้ยเฮดของบริษัทต่างๆเนี่ยจะเป็นคนไทยอยู่ละเขาก็จะค่อนข้างพยายามผลักดันสินค้าไทยอยู่แล้วฮะเพราะเฮดแถวๆนี้จะเป็นคนไทยหมดเพราะว่าโมเดลธุรกิจของเขาณปัจจุบันเหมือนเราย้อนหลังไปประมาณ 15-20 ปีถ้าเขาได้คนเฮดจากเราไปทำงานที่นู่นเขาก็จะได้เอาpractice ที่เราลองมาแล้วเราเฟลมาแล้วเราประสบความสำเร็จมาแล้วเอาไปใช้ที่นู่นได้เลยซึ่งมันจะเป็นทางลัดให้เขาเฮดแถวๆนี้ก็เลยเป็นคนไทยเกือบทั้งหมดเลยฮะที่ผมเจอมานะ4ประเทศเนี่ยที่ผมไปมาต่อไปก็จะเป็นกัมพูชาฮะกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างน่าสนใจดูประเทศเขาไม่ได้ล้าหลังอย่างที่เราคิดฮะมีตึกสูงมีอะไรมีโรงแรมหรูๆมีร้านกาแฟที่กัมพูชาเนี่ยสตาร์บัคเข้าไม่ได้นะครับได้อยู่ที่แค่แอร์พอร์ตเท่านั้นที่เหลือเนี่ยจะเป็นมีแบรนด์ของเขาแบรนด์หนึ่งซึ่งเขาทำแบรนด์ได้ดีมากเขาวางโพซิชันได้ดีมากๆซึ่งคือบราวเขาชื่อว่าบราวคอฟฟี่กาแฟดีมากๆครับผมเป็นคนทานกาแฟผมยังแบบโอ้โหที่นี่เขากินกาแฟกันดีมากๆเลยเขาขายแก้วนึงแพงกว่าสตาร์บัคนะฮะประมาณเกือบ200เลยแต่ก็ยังขายได้ในประเทศที่เงินเดือนเนี่ยต่ำกว่าเราแบบ 3,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าอัตราขั้นต่ำเขาคือ 3,000 บาทก็ยังขายได้อยู่ในประเทศนั้นนะฮะถือว่าน่าสนใจมากๆเราเขาทำได้ดีมากเป็นกลุ่มนักศึกษาที่จบมาจากออสเตรเลียแล้วก็มาเปิดธุรกิจในประเทศตัวเองแล้วก็ทำได้ดีมากๆมีหลายสาขามากจะมีเป็นร้านอาหารด้วยบางส่วนน่าสนใจครับบราวน์คอฟฟี่ลองไปเซิร์ชกันดูได้ผมไปกินมาแล้วผมก็ยังชอบเลยนะก็เนี่ยครับประเทศนี้ผมเชี่ยวชาญมากๆเลยเพราะผมมีดิสติบิวเตอร์ละอยู่ในประเทศนี้ซึ่งผมไม่รู้เป็นความรู้สึกอะฮะเวลาที่ผมไปแลนด์ครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศนี้มันน่าสนใจมันให้ความรู้สึกดีถ้าจะไปเที่ยวเนี่ยไม่สมควรไปพนมเปญฮะที่เที่ยวในพนมเปญก็จะมีคุกตัวสเลงนะฮะ Killing Field ซึ่งมันไม่ได้มีความศิวิไลฮะตัวสเลงเนี่ยคือคุกที่เขาไว้ทรมานนักโทษนะตอนที่เขาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรแดงตอนนั้นแล้วก็ไอ้ Killing Field เนี่ยก็คือเป็นสนามใหญ่ๆกว้างๆเลยเป็นที่เขาพานักโทษเนี่ยขนขึ้นมาคนที่รู้สึกว่าเขาจะสอบสวนแล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรเขาก็จะเอามานั่งเรียงฮะแล้วก็ยิง
แล้วก็ฝังเลยที่ Killing Field เนี่ยเราไปเดินเนี่ยเรายังเห็นกระดูกอยู่ที่พื้นอยู่เลยเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าขุดมาก็เจออีกเขาก็เลยไม่ขุดแล้วทั้งหมดตอนนั้นอ่ะที่เขาประเทศเขาเพิ่งพ้นสงครามมา20 ปีนะฮะประเทศนี้ที่แบบสงบจริงๆเนี่ย20 ปีแต่เขาไปไกลได้ขนาดนี้ละเขาก็เร็วมากๆเขาบอกตอนนั้นเนี่ยมีประชาชนอยู่ที่ประเทศเขาประมาณ7 ล้านคนแต่เขาฆ่าไป3 ล้านฮะณตอนนั้นซึ่งก็คือครึ่งประเทศเลยแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มพัฒนากลับมาได้ดีมากๆแล้วฮะประเทศเขาน่าสนใจครับเขมรลองไปดูได้เขาจะมีคาเฟ่เก๋ๆมีไก่บอนชอนมีอะไรฮะเหมือนที่เราเลยดีผมชอบประเทศนี้แอเรียเขานะก็จะไม่มากเป็นประเทศเล็กๆ 180,000 ประชากรประมาณ16 ล้านซึ่งก็ประมาณกรุงเทพกว่าๆกรุงเทพแล้วก็รอบๆอีกหน่อยกรุงเทพและปริมณฑลเนาะ16 ล้านแต่ของผมก็ขายถือว่าฟีดแบ็กดีในประเทศนี้ฮะเนี่ยเราสังเกตได้ทุกประเทศเลยแถบนี้ตาของประชากรที่อยู่ที่ช่วงอายุ 25-54 เนี่ยจะอยู่ที่ 40% ซึ่งคือจับจ่ายใช้สอยเยอะที่สุดซึ่งก็น่าสนใจครับประเทศเหล่านี้ในกัมพูชาเนี่ยเพลเยอร์ยังไม่เยอะครับส่วนมากแล้วที่ของที่ขายอยู่ในนั้นเนี่ยจะเป็นของที่ไปตามตะเข็บชายแดนสมัครลิงไปซึ่งอย่างญี่ปุ่นว่าฝั่งนี้ขายไปถึงฝั่งนู้นแล้วก็เข้าไปขายในตลาดนั้นถ้าส่วนใหญ่ของผมตอนแรกก็เข้าไปแบบนั้นนะฮะแต่ตอนนี้ผมมีดิสติบิวเตอร์แล้วยังบริษัทใหญ่ๆยังบางเจ้ายังไม่มีดิสติบิวเตอร์ให้เขาก็เข้าไปตามสมัครลิงแบบนี้เขาคิดว่ามันโอเคแล้วก็ประเทศแถบนี้นะฮะเขายังกระแสโมเดิร์นเทรดยังไม่มาครับก็ยังซื้อของในตลาดจับจ่ายใช้สอยอยู่ในตลาด 95% จับจ่ายใช้สอยอยู่ในตลาดทั้งนั้นเลยแล้วก็โมเดิร์นเทรดก็ประมาณ 5% แล้วแต่บางประเทศก็ 2% ซึ่งมันยังไม่ได้ป๊อปปูล่าขนาดนั้นเวลาเราไปเนี่ยเราก็ไปเดินตลาดไปดูในตลาดดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงค่อนข้างคึกคักครับตลาดในประเทศแถบนี้พวกนี้เขาจะมีการนอนมีการพักกลางวันกันนานหน่อย11 โมงถึง 2 โมงครับนานหน่อยเราก็จะนอนจะหลับกันช่วงนี้เราถ้าจะไปขายของหรือจะไปดูตลาดเราไม่ควรไปนะฮะประเทศแถวนี้เขาจะหลับกันอยู่ GDP ยังน้อยอยู่ครับประมาณ 1,800 ล้านสหรัฐเองยังน้อยอยู่ครับยังน้อยอยู่ 18,000 ยังน้อยอยู่ถ้าเทียบกับเวียดนามแล้วนะฮะต่อไปครับก็เป็นประเทศพม่าเนี่ยน่าสนใจเขาเพิ่งเปิดประเทศแล้วดูประเทศเขาฮะโอ้โหสวยงามคนเยอะด้วยประเทศนี้ใหญ่กว่าเราด้วยเป็นประเทศที่ตอนนี้คนกำลังวิ่งเข้าไปหาน่าสนใจที่สุดในอาเซียนคือเมียนมานี่แหละที่ผมคิดนะอย่างเวียดนามมีคนเข้าไปเยอะแล้วแต่เมียนมาเนี่ยเขาเพิ่งเปิดประเทศไม่กี่ปีคนยังน้อยมากๆที่ผมเข้าไปดูเนี่ยตลาดซอสหอยนางรมของผมเนี่ยก็มีเพลเยอร์อยู่ไม่กี่คนประมาณ 3-4 คนยังน่าสนใจอยู่แต่เขายังไม่มีผลิตเองในประเทศนะครับเพราะว่ายังไม่มีโรงงานของต่างชาติไปเปิดเหมือนเขายังกลัวในเรื่องของความมั่นคงทางการเมืองเผื่อที่อาจจะเปลี่ยนไปเป็นรัฐบาลทหารแล้วเนี่ยก็จะโดนยึดธุรกิจไปอีกเหมือนกับวินสตันบุหรี่ฮะในประเทศพม่าเขาไปเปิดเมื่อหลายปีมาแล้วเขาไปเปิดในพม่าเสร็จแล้วก็โดยความไม่มั่นคงทางการเมืองนี่แหละทำให้รัฐบาลทหารขึ้นมาแล้วก็ยึดแบรนด์นี้ไปเลยทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่ครับเขายังขายอยู่วินสตันยังขายอยู่แต่ไม่ใช่เจ้าของจริงๆเขาจะเป็นรัฐบาลแล้วที่ขายก็ยังมีคนกลัวอยู่ครับทางด้านนี้ก็เลยยังไม่ค่อยมีคนเข้าไปลงทุนมากเท่าไหร่ตอนนี้คนกำลังวิ่งเข้าไปหาเมืองนี้กันเยอะมากๆเลยฮะดูฮะแอเรียเขา600,000 กว่าตารางกิโลเมตรเนาะใหญ่กว่าเราประมาณ100,000 กว่าตารางกิโลเมตรคนที่เขาบอก56 ล้านเนี่ยเขาบอกยังมีตกสำรวจอยู่ฮะเป็นพวกชนกลุ่มน้อยต่างๆเนี่ยยังมีอยู่แล้วการท่องเที่ยวเขาน่าสนใจมากๆเขามีทั้งสกีรีสอร์ทมีทั้งพอช่วงหน้าหนาวเขามีหิมะตกมีภูเขามีสกีรีสอร์ทนะครับที่พม่าแล้วก็มีทะเลเขาจะสวยทั้งหมดเพราะเขาอยู่ฝั่งอันดามันทั้งหมดเลยเกาะต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีการโฆษณาการท่องเที่ยวในพม่าเยอะขึ้นนะฮะก็มันเป็นผลมาจากนี้แต่ว่าอินฟราสตรัคเจอร์ยังสู้เราไม่ได้ครับการเดินทางการอะไรยังล้าหลังอยู่ขับรถ200 กิโลเมตรเนี่ยอาจจะต้องใช้ถึง6 ชั่วโมงเพราะว่าถนนอะไรยังไม่ดีนะฮะในพม่า